ไปกันเลยกันกับ DIY ไทยแลนด์ระบบปิดอัตโนมัติ
เหรียญมีกี่บาทมี5 บาทก็หยอดทีละเหรียญเดี๋ยวหยอดใส่ถุงก่อนอย่างแรกถุง10 บาทถุงกี่บาทมีฟรีด้วยเหรอใหญ่เนี่ยเกาะถุงก่อนอย่างแรกเกาะถุงนี้เสร็จแล้วยังไม่เสร็จมันต้องจะแบบนี้ยังไม่เสร็จเกาะยากกันเอานะหยอดเหรียญหยอดบาทนี้ก่อนกดใจเอายอดไม่พอต้องจ่ายกี่บาทเอาใส่อีกแป๊บนึงใส่อีก3 บาท4 บาท5 บาทไหม5 บาทเอา10 บาทเหรอตกลงเขาขายกี่บาท8 ล้าน2 บาท2 บาทอะไรเรานี่ก็เราใส่ไปตั้งหลายบาทแล้วเนี่ยมันเครื่องเขียนหรือเปล่าอีก1 บาทอีก1 บาทเอารอบมันบอกเขาที่ต้องใช้เลยแล้วใส่10 บาทไปมันก็ล้นร้านกันดิเงินหมดเอาแล้วมันไม่พอนะมันแค่นี้แหละพวกมันไม่พอกี่บาทเนี่ย18ไม่กดหมดมันไม่ทอน10 กว่าบาทได้แค่นี้นี่นะเมื่อกี้มัน20 เท่าไหร่18 บาทได้เท่านี้ครับ18 บาท